ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น 5 นาทีที่ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายและสามารถที่จะทำกำไรได้ถึง 2 เท่าต่อ 1 เทรด การใช้งานของระบบเทรดนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ มือใหม่ก็สามารถที่จะนำไปใช้เทรดจริงได้ แล้วก็มือเก่าก็ควรที่จะศึกษาไว้ ส่วนตัวของ Indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีในส่วนของ Moving Average แล้วก็จะมีในส่วนของ Price Action เข้ามาร่วมด้วยในการเทรด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตอัพชาร์ตกันนะครับว่าเซตอัพยังไงบ้างหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกฎการเข้า buy และ sell และจุดที่ใช้ในการตั้ง stop loss แล้วท้ายที่สุดเนี่ยผมจะ back test ให้ดูและจะแสดงให้ดูถึงจุดข้อควรระวังในการใช้ระบบเทรดนี้ในการเทรดแล้วก็วิธีการที่จะทำให้ตัวของระบบเทรดนี้เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือข้อดีข้อเสียของมันนั่นเองว่าส่วนไหนเราสามารถที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในการเทรดของเราได้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับอันดับแรกสุดการเซตอัพชาร์ตนะครับให้เราเปิดในส่วนของ Trading View ขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จัก Trading View หรือว่ายังไม่เคยใช้งานก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของ Trading View จากลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยให้เรากดไปที่ Indicatorเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า Expo เราจะใช้ตัวของ Moving Average Exponential ซึ่งเป็นตัวมาตรฐานที่อยู่ใน Trading View เลยนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ดับเบิลคลิกที่เส้นเปลี่ยนความยาวเป็น 5อันนี้ก็คือตัวแรกที่เราใช้งานนั่นก็คือส่วนของ Moving Average นั่นเองตัวที่2ที่เราจะใช้งานกันก็คือในส่วนของตัวของ Sessionให้พิมพ์คำว่า SESSIONS ตัวนี้เข้าไปแล้วคุณจะเจอตัวของ Session ของ Luxago ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการบอกตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการบอกช่วงเวลาของตลาดต่างๆว่าเปิดและปิดกี่โมงโดยที่มันจะเป็นในส่วนของกรอบขึ้นมานะครับอย่างในนี้คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด4ช่วงเวลาด้วยกันนั่นก็คือซิดนีย์โตเกียวลอนดอนแล้วก็ในส่วนของนิวยอร์กเราจะใช้แค่2ช่วงเวลาเท่านั้นนั่นก็คือโตเกียวกับซิดนีย์ให้เราดับเบิลคลิกตรงกรอบหรือว่าจะเข้าไปที่ตั้งค่าของ Indicator ก็ได้แล้วก็คลิกตัวของโตเกียวออกแล้วก็ซิดนีย์ออกนะครับแล้วก็กดตกลงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งค่ากราฟของเราแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ buy และ sell กันนะครับว่าทำอย่างไรบ้างอันดับแรกเราจะมาดูตัวของ buy กันก่อนตัวของ buy นั้นวิธีการก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวของราคาส่วนมากแล้วตัวของราคามักจะเกาะติดอยู่กับตัวของ moving average จะเห็นได้ว่าตัวของแท่งเทียนจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่สัมผัสตัวของ moving average และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของแท่งเทียนหลุดออกจากตัวของ moving average ลงมาทางด้านล่างแบบที่เห็นในกราฟตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแท่งนี้ก็คือตัวแท่งที่หลุดลงมาด้านล่างสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตีเส้นไว้ที่จุดสูงสุดของแท่งเทียนแท่งนั้นอย่างตรงนี้ก็จะจุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวของจุดสูงสุดเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราจะเข้าเทรดได้หรือยังในด้านของขาบายนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาหลุดตัวของ moving average ออกมาเมื่อไหร่สิ่งที่เราจะรอก็คือรอจนกว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะกลับทะลุจุดสูงสุดของแท่งที่หลุดตัวของ moving average เราก็สามารถที่จะเข้า buy ได้ทันทีโดยที่วิธีการแบบนี้เราตั้งสมมุติฐานที่ว่าตัวของเส้น moving average ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยของราคาเพราะฉะนั้นการที่ตัวของแท่งเทียนมีการเกาะตัวของค่าเฉลี่ยของราคานั้นเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของแท่งเทียนมีการหลุดกรอบหรือว่าหลุดออกจากเส้นของตัวค่าเฉลี่ย moving average ตัวนี้เมื่อไหร่ตอนนั้นก็จะมีเกิด deviation หรือว่าการเบี่ยงเบนเกิดขึ้นและตลาดหรือว่าตัวของราคาก็จะ
มีการวิ่งกลับเข้าสู่ตัวของเส้น moving average อีกครั้งหนึ่งโดยที่จุดสำคัญก็คือโดยที่มันต้องมีราคาปิดที่สูงกว่าตัวของ high ก่อนหน้า high ของแท่งที่มันหลุดตัวของเส้น moving average เราถึงจะเข้าเทรดได้นะครับอย่างตรงนี้ที่เราเห็นก็คือมันหลุดออกมาแล้วตรงนี้ก็คือในส่วนของจุดสูงสุดนั่นเองราคาปิดเมื่อมันปิดสูงกว่าเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะเข้าบายได้เลยต้องรอให้แท่งปิดก่อนนะเราก็บายนะครับบายที่ราคาปิดเลยส่วน stop loss เราจะใช้จุดต่ำสุดที่เราเห็นก่อนหน้าแท่งที่เราเข้าตรงนี้ก็คือเป็นจุดต่ำสุดที่เราเห็นโดยที่เราจะเว้นระยะไว้สักนิดหน่อยเพื่อป้องกันการโดนเกี่ยวตัวของ stop loss นะครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่1/2 เท่านั่นเองก็จะอยู่ประมาณนี้นะมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าคุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็ต้องรอไปสักระยะหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของราคาก็สามารถที่จะถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ที่1/2 เท่าได้อันนี้ก็คือในส่วนของขาบายนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาดูจุดเข้าตัวของบายอันที่2ในกราฟกันนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือตัวของราคาเนี่ยมีการหลุดในส่วนของ moving average ออกมาละซึ่งก็จะเป็นในส่วนของแท่งนี้นั่นเองแล้วเราก็ทำการตีเส้นจุดสูงสุดเอาไว้แต่จะเห็นได้ว่าตัวของแท่งเนี่ยราคาปิดมันไม่ยอมกลับขึ้นไปด้านบนนะครับปิดไม่เหนือไฮเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดแท่งถัดมาเกิดขึ้นเราก็จะตีเส้นไว้ตรงจุดสูงสุดของแท่งถัดไปทันทีนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วต่อมาคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของแท่งตัวที่2ที่เกิดขึ้นตรงนี้ราคาปิดก็ยังไม่ยอมที่จะสูงกว่าแท่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนมาแท่งที่3นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะเพราะว่าทั้ง3แท่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวของแท่งเทียนตรงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปในโซนของเส้น moving average ได้เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโอเคหลังจากแท่งนี้เกิดขึ้นคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาปิดมันสามารถที่จะทะลุในส่วนของจุดสูงสุดตรงนี้ไปได้ละราคาปิดอยู่ตรงนี้มันทะลุไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าบายเมื่อแท่งเทียนมันปิดทันทีนะครับก็จะเป็นแท่งนี้แล้วก็ stop loss อยู่ด้านล่างในส่วนของ take profit ก็จะใช้ในส่วนของ1/2นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะไปถึง1/2ได้หรือเปล่าอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับราคาก็สามารถที่จะขึ้นไปที่1/2ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือตัวอย่างของการบายต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของฝั่งเซลล์กันบ้างว่าเราจะเข้าเทรดได้แบบไหนบ้างนะครับตัวอย่างของฝั่งเซลล์เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะครับอย่างที่เห็นว่าตอนนี้ตัวของราคามันก็ทำการเกาะเส้น moving average มาตลอดและก็มีการหลุดออกจากเส้น moving average ก็คือในส่วนของแท่งนี้นะครับเมื่อเราเจอแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตีในส่วนของจุดต่ำสุดเอาไว้ด้านล่างแล้วก็จะรอจนกว่าจะมีแท่งที่ราคาปิดต่ำกว่าจุดต่ำสุดตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้ทันทีอันนี้เราก็จะรอนะครับคุณจะเห็นได้ว่าแท่งที่ราคาปิดต่ำกว่าแท่งที่หลุดออกจากตัวของ moving average ก็คือจะเป็นในส่วนของแท่งนี้นั่นเองแท่งนี้นะเพราะว่าแท่งก่อนหน้านี้2แท่งเหมือนจะต่ำกว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาปิดของแท่งมันอยู่ด้านบนนะครับยังไม่ต่ำกว่าจุดตัวของโลที่เราตั้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้เราจะเข้าเทรดได้ก็ตอนที่มันอยู่ที่แท่งนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าเซลล์ช็อตลงไปเลย
ส่วน stop loss ก็จุดสูงสุดที่เราเห็นก่อนหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ take profit ก็จะเป็น1:2เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันไปถึงหรือเปล่าอย่างที่เห็นก็คือตัวของราคาเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรได้1:2เท่าเช่นเดียวกันเรามาดูการเข้าเซลล์ตัวอย่างที่2กันนะครับอย่างที่เห็นในกราฟก็คือตัวของราคามันมีการก่อเส้น moving average มาตลอดแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่หลุดออกจากเส้น moving average เมื่อมีตัวที่หลุดออกจากเส้น moving average สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะตั้งตัวของเส้นเป็นจุดโลไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสามารถที่จะเลยจุดโลตัวนี้ไปได้ราคาปิดของแท่งถัดไปสามารถที่จะเลยจุดโลของตัวนี้ไปได้เราก็จะเข้าเทรดทันทีโดยที่เราจะตั้ง stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดเหมือนเดิมอันนี้ก็ขึ้นสถานะช็อตนะครับตรงนี้ก็คือจุดปิดแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ด้านบนในส่วนของผลตอบแทนก็จะเป็น1:2เท่าซึ่งค่อนข้างที่จะไกลมากเดี๋ยวดูกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ1:2เท่านี่ก็ไกลสุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าแท่งค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรอย่างที่เราเห็นนะครับเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันการเข้าเทรดแบบนี้ก็จะทำให้เรามีเงื่อนไขการ buy และ sell ค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรและก็สามารถที่จะทำกำไรได้ในระยะยาวข้อเสียของระบบนี้ก็คือคุณต้องมีเวลาในการเทรด1ละในช่วงของตลาดลอนดอนแล้วก็ตลาดนิวยอร์กถ้าเกิดว่าให้แนะนำก็จะเทรดในช่วงของตลาดลอนดอนจะดีกว่านะครับในส่วนของตลาดนิวยอร์กก็สามารถเทรดได้ตอนที่ตัวของตลาดลอนดอนกับตลาดนิวยอร์กคาบเกี่ยวกันถ้าเกิดว่าเลยช่วงที่ตลาดลอนดอนกับตลาดนิวยอร์กคาบเกี่ยวกันไปแล้วเนี่ยปริมาณการซื้อขายก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนของราคาอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่มีประสบการณ์ในการเทรดมาแล้วสามารถที่จะใช้ในเรื่องของแนวโน้มในการดูประกอบด้วยได้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับเราจะใช้ตัวของแนวโน้มหรือว่าไม่ใช้ตัวของแนวโน้มก็ได้ตัวของ moving average ก็จะทำหน้าที่ในการหาจุดที่ราคาเบี่ยงเบนออกจากค่าเฉลี่ยที่มันควรจะเป็นและเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะพยายามทำให้ราคาเนี่ยตลาดก็จะพยายามทำให้ราคาเนี่ยกลับเข้าสู่ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยของ moving average นั่นเองถ้าเกิดว่าคุณจะเพิ่มเติมสำหรับระบบนี้ก็จะใช้ในส่วนของแนวโน้มขึ้นมาทำให้ตัวของ win rate จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นแต่ก็มีข้อเสียก็คือคุณอาจจะเทรดน้อยลงและบางครั้งในบางสภาวะตลาดการที่เราเทรดตามแนวโน้มในระยะสั้นก็อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ดีเท่าที่ควรอันนี้ก็ต้องชั่งใจเอานะครับเดี๋ยวผมจะทำการ back test ให้ดูว่าตัวของระบบนี้ทำกำไร win rate ได้ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีอัตราการทำกำไรดีหรือไม่น่าใช้หรือไม่เดี๋ยวเราชมกันนะครับเรามาดูผลการ back test กันนะครับหลังจากที่ผม back test ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9เมษายนพศ2567มีอัตรา win rate อยู่ที่61% นะครับโดยที่เป็นเทรดที่ชนะ21ครั้งและเทรดที่แพ้13ครั้งถ้าเกิดว่าเราเอาไปเทรดจริงเนี่ยเราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 58% นะครับจากการใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ 2% สิ่งที่พึงระวังสำหรับการเทรดระบบนี้ก็คือ losing streak หรือว่าการเทรดเสียติดต่อกันสูงสุดที่เจอใน9วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่ที่3ครั้งซึ่งถามว่าสูงไหมก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่บางคนอาจจะกลัวในการที่จะเสียเทรดติดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเทรดก็ให้รู้เอาไว้ว่ามันมีการเทรดเสียได้ติดกันอยู่แล้วนะครับถึง3ครั้งเกิดขึ้นและถ้าเกิดว่าใครนำระบบนี้ไปใช้ก็ควรที่จะ back test ดูอีกทีก็ได้นะครับว่าเป็นไปตามที่ผมทดลองหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เป็นการ back test ส่วนตัวและการเทรดก็มีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง
ราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะนำไปเทรดจริงหรือว่าทำอะไรก็ตามคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีๆก่อนแล้วในส่วนของระบบเทรดสั้นเรื่องของสเปรดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆถ้าคุณใช้โบรกเกอร์ที่มีสเปรดสูงโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้ก็จะน้อยลงไปด้วยถ้าเกิดว่าใครมองหาโบรกเกอร์ที่มีสเปรดต่ำๆและน่าเชื่อถือก็สามารถดูได้ในลิงก์ในรายละเอียดวิดีโอนี้เลยนะครับถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ต้องการความเสถียรของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ต้องการสเปรดที่ต่ำมากพอที่เราจะสามารถทำกำไรในการเทรดระยะสั้นได้อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับตัวของระบบเทรดสั้น5นาทีตัวนี้ซึ่งการทำงานของมันก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ผมลืมบอกเงื่อนไขอย่างหนึ่งในการเทรดการแบ็กเทสอันนี้นะครับแล้วก็คือผมจะเข้าเทรดเฉพาะช่วงที่ตลาดลอนดอนเปิดแล้วก็ช่วงตลาดลอนดอนกับตลาดนิวยอร์กคาบเกี่ยวกันเท่านั้นแต่ในส่วนของตลาดอื่นๆนั้นผมไม่ได้ทำการเทรดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเวลาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในการเทรดของเราถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้จริงลองแบ็กเทสดูก่อนถ้าเกิดว่าได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนหรือว่ามีตรงไหนสงสัยสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอยากที่จะให้กำลังใจ Golden Effect ก็สามารถที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยแล้วพบกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ